และนี่คือพี่ไม่หล่อลวงจาก Next และมินครับ Next ครับมินครับช่วยพูดความรู้สึกโชว์เมื่อสักครู่นี้สั้นๆได้ไหมครับ โชว์นี้พวกเราสองคนตั้งใจทำมากๆครับเพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบโชว์ที่ดีที่สุดที่เราสองคนจะทำด้วยกันได้ครับก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงความแบบกลมเกลียวของพวกเรา ก็ตั้งแต่เริ่มมิชชั่นนี้มาครับมันคือแบบมิชชั่นแบทเทิลแล้วความจริงผมกับพี่มินเราสนิทกันมากแบบมากที่สุดในบ้านเลยครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดนะเอาจริงตอนระหว่างมิชชั่นนะครับแล้วก็มีแบบมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่เราแบบทะเลาะกัน แล้วก็แบบไม่ค่อยมองหน้าไม่ค่อยติดกันครับมันเหมือนกับว่ามิชชั่นนี้มันทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็แต่ว่าจนสุดท้ายพวกเราก็แก้ไขมันแล้วก็ออกมาเป็นโชว์แบบนี้ได้ครับ ขอบคุณทั้งคู่มากนะครับ ต่อไปครับทีมเกสครับคอมเมนต์อะไรกับโชว์เมื่อสักครู่นี้หน่อยเมื่อกี้บิลกินชี้ไนซ์ครับเชิญครับไนซ์ ก่อนอื่นเลยขอชมก่อนละกันครับเพราะว่าปกติดูแต่ในผ่านจอเนาะวันนี้ได้มาดูของจริงตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนเก่งมากทั้งสองคนทั้งเน็กซ์แล้วก็มินเลยเก่งมากครับผมผมพูดในเรื่องของพาร์ทเต้นละกันรู้สึกว่าอาจจะด้วยความตื่นเต้นหรือความประหม่าบางอย่างในการขยับเลยทำให้บางบีทบางจังหวะมันอาจจะเหลื่อมไปบ้าง ตอนแรกเลยครับที่เป็น Dance Battle อ่ะจังหวะมันยากอยู่แล้วด้วยที่มันเป็นบีทแบบนั้นแล้วก็การจัดระเบียบของร่างกายอาจจะไม่เข้าที่ทำให้มันเลยออกมาดูจังหวะเหลื่อมแต่ว่าพอในช่วงหลังของโชว์เนี่ยรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นเลยทำให้ดูสบายขึ้นมากๆครับผม ขอบคุณไนซ์ครับบิลกินมีอะไรเสริมไหมครับ ก่อนเมื่อกี้พี่ไนท์พูดถึงพาร์ทเต้นเนาะก็จริงๆผมเพิ่งเคยได้ดูสองคนนี้แบบจริงจังสดๆครั้งแรกแล้วรู้สึกประทับใจมากแล้วก็ทั้งสองคนแบบเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงการเต็มตัวอะไรมา แล้วก็ผมว่าสองคนนี้จริงๆแล้วภาพหรือความรู้สึกที่เราได้รับเหมือนเป็นคนละความรู้สึกกันเลยนะเหมือนพี่มินก็จะมีความเหมือนเท่ๆหน่อยมีความมั่นใจอะไรเงี้ยส่วน Next ก็ดูน่ารักอ่ะดูแล้วยิ้มอ่ะหน้าตาดูแบบจิ้มลิ้มน่ารักอะไรเงี้ยผมว่ามันก็รีเฟล็กซ์ไปถึงตอนแรปหรือตอนร้องด้วยอะไรเงี้ยเวลามินแรปมันอาจจะดูหนักแน่นดูคมกว่าส่วน Next ก็จะดูไหลลื่นอ่ะดูไหลลื่นดูน่ารักอะไรเงี้ยชอบทั้งคู่ชอบมากๆครับผม ขอบคุณบิลกินมากนะครับเชิญทีมดีเรคเตอร์ครับ ทั้งคู่ทำได้ดีนะคะแล้วก็มีคาแรคเตอร์หรือสไตล์ในการพรีเซนต์ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะพี่เองก็คงจะเลือกคนที่สามารถสร้างคาแรคเตอร์และดึงดูดมากที่สุดนะคะแต่ว่าถือว่าทั้งสองคนมีพัฒนาการแล้วก็ทำได้ดีมากๆค่ะเราคุยกันมาบ่อยพอสมควรเนาะเด็กๆเนาะว่าทั้งสองคนก็เป็นเป็ดที่เดินทางกันมายังค้นหาตัวเองอยู่โดยเฉพาะพี่มินที่เป็นเป็ดที่เดินพาวันนี้เรายังรู้สึกเป็นเป็ดเหมือนเดิมไหม เป็นเป็ดที่แข็งแรงครับเป็นเป็ดกินเวย์โปรตีน วันนี้พี่มินมีเสน่ห์ขึ้นเยอะพี่มินทำได้ดีในพาร์ทของพี่มินวันนี้พี่เน็กก็ยังมีเสน่ห์เหมือนเดิมดังนั้นจริงๆสุดท้ายแล้ววันนี้เราว่าสองคนทำหน้าที่ในการแบทเทิลเนี้ยสมศักดิ์ศรีของการเป็น789เทรนนีทั้งคู่ขอบคุณทั้งทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์มากๆนะครับและตอนนี้ผมว่าถึงเวลาแล้วครับถ้าทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์พร้อมแล้วเชิญโหวตครับและผู้ชนะคือ Next ครับมินครับน้องจะต้องไปรอในเรดโซนก่อนนะครับNext ครับอยากพูดความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับการที่เราเป็นคนชนะไหมครับเชิญครับผมเหมือนกับว่ามันจะดีใจมันก็ดีใจไม่สุดอะครับคือเหมือนกับตอนนี้มันรู้สึกเสียใจมากกว่าหวังให้วิมินออกมาจากเลสโซนให้ได้ครับ
มันก็ดีใจที่ชนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดีใจเหมือนที่คิดไว้อ่ะก็คิดอยู่ไว้แล้วว่ามันจะต้องร้องไห้แต่ว่ามันเล่าอ่ะมินน้องขอโทษน้องอย่าพูดเพราะกับพี่มินวันนี้วันหนึ่งนะครับ ก็พี่มินสู้ๆนะแล้วก็ขึ้นมาให้ได้ ก็มันยังแบบมึนๆอยู่มันก็รู้สึกแบบเตรียมใจมาแล้วประมาณนึงมันก็เลยแบบไม่ได้แบบช็อกมากเลยก็คิดไปอยู่แล้วว่าแบบในเขาก็ทำดีมากๆของเขาอยู่แล้วแล้วแบบอาจจะเป็นผมเองที่แบบยังไม่แบบก้าวข้ามกำแพงอะไรหลายๆอย่างเองเผื่อใจมาไว้นิดนึงแต่ก็มันก็ยังแอบเสียใจอยู่มันเป็นความเสียใจที่แบบเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบทนไม่ไหวแล้วเพราะแบบตอนแรกที่เราแบบจะแสดงเราก็เซตแบบกับตัวเองไว้อยู่แล้วว่าแบบเราจะทำโชว์นี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วแบบจะไม่ทำให้แบบรู้สึกว่าตัวเองลงมาจากเวทีแล้วจะรู้สึกว่าแบบเสียใจหรือเสียดายอะไรอีกเหมือนว่าเราแบบทำในส่วนของเราที่เราคิดไว้ตอนแรกอะมันคอมพลีทแล้วตอนลงมาจากเวทีก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเสียใจขนาดนั้นแล้วเก่งมากไอ้หนูเก่งมาก และการแบทเทิลคู่ต่อไปนะครับเป็นการแบทเทิลของภูทัชชัยกับแมดด็อกครับโดยน้องๆทั้งสองคนนี้นะครับจะมาแบทเทิลกันในเพลงเหตุผลของคนไม่ดีของโอปอล์ประพุทธและคู่นี้จะแบทเทิลกันในแบบวอคอลครับและถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ท คู่ต่อไปครับ คือ แม่ดอก อยากเจอใครนะ ไม่อยากเจอจริงตอนแรกผมอยากเจอพี่อเล็กครับ เราไม่อยากเจอใคร ไม่อยากเจอคอปเปอร์ คัพเปอร์เหรอ ไม่อยากเจอคอปเปอร์ครับ คัพเปอ ไม่ ร์ อยากอยู่ด้วยกันได้เจอกันแน่เลยไม่เอา คนที่แม้ต้องเจอนะครับ ได้แก่ผู้ทัชชัยครับ ทำไมถึงเป็นคู่นี้ เดี๋ยวลองวิเคราะห์หน่อยดิ ผมว่าน่าจะแบบเป็นเพราะไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนมั้งแบบตั้งแต่มิชชั่นก่อนๆไม่เคยอยู่กับแมดด็อกเลยแมดด็อกก็ไม่เคยอยู่กับผมเลยด้วยใช่ไหมก็เลยพอเป็นมิชชั่น4ก็เลยแบบพี่ๆก็เลยน่าจะแบบอยากเห็นผมกับแมดด็อกทำอะไรด้วยกันสักอย่างก็เลยน่าเลือกมาแข่งกัน ตอนแรกผมนึกว่าจะไปอยู่กับพี่อเล็กด้วยซ้ จริงๆเคยลองวางดูว่าแมทน่าจะลองแบทเทิลกับคนนี้ภูน่าจะลองแบทเทิลกับคนนี้หลายคู่แล้วจนกระทั่งแบบมันไม่รู้สึกเฟรชแล้วก็เลยลองเขย่ากันมาอีก1 รอบที่รู้สึกว่าน่าสนใจ 2 คนเป็น 2 คนคาแรคเตอร์มีเส้นบางๆที่มันมีความเหมือนกันเล็กๆคือเสียง แต่ในเส้นเสียงนั้นๆอ่ะมันมีความบางอย่างอยู่สำหรับพี่เรียกว่าเส้นเสียงคุณชายแล้วเนี่ยแล้วพี่รู้สึกว่า ถ้าสุดท้ายเราต้องเลือกคุณชายแค่หนึ่งเดียวคุณชายคนไหนจะอยู่ต่อไปแต่จริงส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าจริงๆถ้าเป็นเรื่องสกิลการร้องแมทดอกจะเหนือกว่าพี่ภูอยู่พี่แมทอ่ะมีสกิลในการร้องที่แข็งแรงดีมากแล้วก็สำหรับพี่อ่ะแมทอยู่บนเวทีแล้วแมทนิ่งดีมากเลยมันเลยทำให้เวลาเพอร์ฟอร์มปุ๊บอ่ะมันเลยมองเข้าไปเห็นข้างในมองไปเห็นแววตามองไปเห็นความรู้สึกที่กำลังเพอร์ฟอร์มอยู่ภูเป็นคนที่มีเสียงมีคาแรคเตอร์และมีเสน่ห์จริงๆพี่แมทก็เสียงดีนะแต่ถ้าถามพี่เสียงพี่ภูจะมีเสน่ห์แบบเฉพาะตัวมีเอกลักษณ์อันนั้นเป็นจุดแข็งของพี่ภูก็เลยเป็นเหตุผลว่าอยากลองเห็นคู่นี้เจอกันสักครั้งหนึ่งทีนี้ก็จะเข้าสู่โจทย์การแบทเทิลของพี่ภูและพี่แมทก็คือทั้ง2 คนจะแบทเทิลโวคอลกันเนอะ ซึ่งโจทย์เพลงที่น้อง2 คนจะได้รับก็คือจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะหยุดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจ เพลงเหตุผลของคนไม่ดีนะครับเป็นเพลงประกอบละครครับเราก็คิดโจทย์เพลงกันอยู่นานมากเปลี่ยนไปหลายแบบด้วยเพลงไทยเพลงสากลจนกระทั่งเอ๊ะทำไมเราไม่สนใจเพลงละครดูบ้าง
เพราะจริงๆเพลงละครน่ะจะต้องมีความไพเราะส่วนมากมักมีคำหรือภาษาที่สละสลวยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะแปลกใหม่ดีถ้าเกิดว่าให้พวกน้องได้ลองเพอร์ฟอร์มเพลงละครมันก็จะเป็นการแพทเทิร์นของคู่แพทเทิร์นที่ต่างคนต่างมีอาวุธของตัวเองที่แข็งแรงและคราวนี้ก็เป็นเรื่องการสื่อสารอารมณ์แล้วว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันพี่ภูเริ่มทะลุได้พี่ภูเริ่มรู้สึกว่าอยากแสดงตัวเองเป็นโวคอลครั้งนี้จะเป็นครั้งสำคัญที่พี่ภูแสดงศักยภาพนั้นออกมาแม้อย่างเงี้ยถ้าจะยึดติดว่าตัวเองเป็นแค่ลีดโวคอลอ่ะมันจะไม่พัฒนาไปข้างหน้าพี่แม่อาจจะต้องลองชาเลนจ์ตัวเองว่าจะทำยังไงให้มันดูชาเลนจ์ตัวเองขึ้นไปก็รู้สึกว่าได้มาแบทเทิลกับพี่ภูน่าจะสนุกดีครับมันไม่ได้มีโอกาสที่จะมาได้ร้องเพลงแข่งกันบ่อยครับก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวอยู่นิดนึง เรื่องจุดแข็งของแมทผมเท่าที่ผมเคยเห็นผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เวลาอยู่บนเวทีกับเวลาซ้อมเขาเป็นคนละคนเลยผมรู้สึกว่าพอขึ้นไปข้างบนแบบเหมือนเขาเป็นอีกคนหนึ่งเขาถ่ายทอดอารมณ์เพลงดีมากซึ่งมันน่ากลัวมากในจุดนั้นเพราะว่ามันจะทำให้คนดูแบบหลงเข้าไปกับอารมณ์ของเขาหลงเข้าไปกับการเล่าเรื่องของเขาแล้วผมรู้สึกว่าถ้าตรงนั้นเขาสามารถทำได้ดีกว่าผมยังไงคนดูก็เลือกเขาพี่ภูเป็นคนที่มีเฮดบอยแล้วแต่เสียงตอบที่ดีมากครับมีจุดแข็งในเรื่องเสน่ห์ในเรื่องการน่ามองอะไรใช่ไหมครับแปลว่าผมต้องไปเพิ่มในตรงนั้นต้องให้เท่าหรือมากกว่าพี่ภูถึงจะแบบดีขึ้นมาต้องไปอัพตัวเองเยอะๆเลยผมรู้สึกว่ารายละเอียดในการร้องเพลงผมเงียบกว่าแมทเสียงน้อยกว่าแมทแล้วกันแมทจะมีบางครั้งที่แมทปิ้นบ้างปิ้นบ่อยทำให้แบบผมสบายใจเรื่องร้องแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นได้ผมจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจเหตุผลจากคนที่รักเธอมากไปมีความหมายมากพอใช่ไหมก็คนมันรักมากเกินตัดใจจะไม่อยากจะเสียเธอไปได้เลยน้องคะเดี๋ยวเราจะปรับดนตรีให้เพลงมันดูยิ่งใหญ่ขึ้นหน่อยนึงยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะมีความแบบเรียบไปนิดนึงนะคะเราจะทำให้มันดูเป็นทรงแบบว่า original soundtrack จริงจังมากขึ้นตอนนี้พี่รู้สึกว่าถ้าใครกลัวตัวเองหายมันต้องร้องให้อารมณ์มันได้ตอนนี้เราเหมือนเรามาสอบอยู่แต่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่คอมเมนต์ที่ว่าน้องนะแค่บอกให้เห็นภาพเฉยๆว่าของจริงหรือต่อไปให้น้องฝึกให้แบบเพลงนี้ต้องใช้สื่ออารมณ์เยอะๆวันนี้พี่ดูแล้วเหมือนพี่ภูมาอย่างเชิงดูแมทเยอะอะเหมือนพี่ภูแบบวันนี้มาทำกันบ้านดูอย่างเชิงว่าแมททำอะไรอยู่ซึ่งโอเคถ้าเป็น strategy ของพี่ภูพี่ไม่ติดเลยนะแต่ครั้งหน้าถ้ามี director เช็คกับพี่ภูทำอย่างนี้ไม่ได้พี่ภูต้องใส่เต็มให้พวกพี่เห็นเพราะพี่จะไม่สามารถประเมินพี่ภูได้เลยว่าพี่ภูจะแบบวันจริงจะขนาดไหนอะเนาะผมเดาได้ว่าแมนดอกน่าใส่สุดอยู่แล้วผมก็เลยเหมือนแบบอยากเข้าไปดูก่อนเพื่อที่เราจะได้แบบหาอะไรมาสู้แมนดอกได้ครับแล้วผมคิดว่ามันก็ได้ผลนะเพราะว่าแมนดอกก็ใส่มาหมดเลยจริงๆผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากเข้าไปซ้อมกับแมนดอกเท่าไหร่เพราะว่าแมนดอกก็จะรู้เชิงผมอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าแมนดอกก็น่าจะคิดเหมือนกันรู้สึกว่าวันนี้พี่ภูไม่ได้มีแรงมาร้องเพลงครับวันนี้เหมือนพี่วงใช้คำว่าอะไรนะแบบดูเชิงคืออะไรหรอตอนแรกผมก็กะจะดูเชิงพี่ภูอยู่ครับก็แบบว่ากะว่าจะไม่โชว์ทั้งหมดเพราะมีความคิดว่าสมมติถ้าผมโชว์ไปแล้วพี่ภูก็ต้องเฮ้ยแมทมีอันนี้ก็ต้องมีมากกว่านี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้คิดอะไรมากครับแค่อยากให้ดีเรคเตอร์แล้วก็ครูร้องเพลงเห็นมากกว่าครับว่าสิ่งที่ผมทำไปมันโอเคไหมเพราะว่าในที่สุดผมว่าตรงนี้มันไม่ใช่ไฟนอลครับยังไงมันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆผมก็เลยไม่ได้กลัวขนาดนั้นครับแบบที่ภูอยากรู้ก็รู้ไปใช่ครับคือหลังจากนี้ผมก็จะซ้อมกับแมดด็อกเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าไม่กากอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆให้เขารู้ไว้ก็ไม่เสียหายเขาอาจจะแบบไปหาอะไรที่แบบดีขึ้นมาสู้กับผมก็ได้แล้วผมก็อาจจะแบบไปหาอะไรที่มันดีขึ้นมาสู้กับเขามันก็อาจจะทำให้แบบมันสนุกขึ้นเพราะผมชอบนะเหตุผลจากคนที่ไม่ดีมันเพียง
จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมก็เพราะฉันรักเธอมากไปพูดในความแบทเทิลกันพี่ว่าจังหวะที่เหมือนสู้กันอะมันไม่พอแล้วมันเหมือนแบบมันมีจุดหนึ่งที่เราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คือไม่ได้มาด้วยกันแล้วเราต้องดูกันไม่ได้ว่าเดี๋ยวคนนี้จะขึ้นคนนี้จะหลบให้ในภาพรวมของเพลงมันยังดูดีอยู่ พี่ภูเป็นรองพี่แมทอยู่นะในหลายๆโน้ตแต้มที่มันจะ killing อ่ะเหมือนเขาขึ้นตัวแอดลิบบางอันแล้วมัน killing part มันชัดกว่าพี่ภูต้องไปหาโน้ตตัวหนึงที่ killing part แล้วมันกระแทกเขากลับไปให้ได้นะจริงๆผมรู้สึกว่าผมซ้อมมันแน่นมากพอที่แบบผมจะไม่กังวลตรงท่อนที่ผมจะโชว์เทคนิคแล้วแค่รู้สึกว่าแบบพอบางทีร้องๆอยู่แล้วมีเสียงแมสพุ่งขึ้นมามันทำให้แบบผมแบบเขวนิดนึงครับเขวเพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่เข้ากันมันก็เลยทำให้แบบผมร้องอยู่แล้วว่าแบบร้องต่อดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับมันทำให้ความมั่นใจของผมไม่เหมือนเดิมผมรู้สึกว่าในตอนนี้นะครับผมยังไม่พร้อมแต่ว่าด้วยความที่ผมเห็นชัดว่าต้องทำอะไรบ้างต้องไปเก็บอะไรต้องเพิ่มอะไรผมรู้สึกว่าถ้าผมทำพวกนั้นได้มันจะทำให้สิทธิ์ที่ผมแบบชนะหรือว่าโชว์ของผมที่มันจะดีขึ้นมันก็ดีได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับถ้าผมทำในสิ่งที่ผมต้องเพิ่มได้ครับมันก็จะมีสิทธิ์ชนะมากขึ้นผมก็จะตั้งใจจะเก็บร้องให้มันเนียนๆเพื่อที่จะเอาไปสู้แมดด็อกได้แล้วก็พอร้องเนียนแล้วก็ค่อยใส่ลูกเล่นเข้าไปทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นครับ Battle Startฉันเป็นคนผู้ว่าไม่ฟังเสียงเธอยิ่งห้ามยิ่งทำเสมอไม่มีเหตุผลและเอาแต่ใจก็รู้ไม่พอใจแต่เธอรู้ไหมที่ฉันทำไปเพราะว่าคำเดียวคือรักเธอเหตุผลจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจจากคนที่รักเธอมากไปมีความหมายมากพอใช่ไหมก็คนมันรักมากเกินตัดใจจนไม่อาจจะเสียเธอไปได้เลยสิ่งที่ฉันทำไปหลายคนคงไม่เข้าใจที่ห่วงคือใครต่อใครที่มาไกลชิดเธอจนมากไปก็รู้ว่าไม่พอใจแต่เธอรู้ไหมที่ฉันทำไปเพราะว่าคำเดียวคือรักเธอเหตุผลจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหมอยากให้เธอเข้าใจตัดใจจน
พ้นจากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะยึดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันแม้มีความหมายมากพอใช่ไหมก็คนมันรักมากเกินตัดใจฉันไม่อยากจะเสียเธอไปได้เลยก็คนมันรักมากเกินตัดใจฉันไม่อยากจะเสียเธอไปได้และนี่คือเหตุผลของคนไม่ดีของทั้งภูทัชชัยและแมดด็อกครับ ทั้งภูทัชชัยและแมดด็อกอยากให้พูดความรู้สึกสั้นๆสำหรับโชว์เมื่อสักครู่นี้ครับ ก่อนอื่นก็ผมอยากขอบคุณแมดด็อกผมชอบที่แบบเวลาเหมือนแบบเราใส่เต็มทั้งคู่แล้วผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นโชว์ที่จริงใจแล้วก็สนุกแล้วก็ผมเชื่อว่าแมดก็คงสนุกมากเช่นกันครับแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบอันนี้จะเป็นโชว์สุดท้ายในรายการหรือเปล่าที่แบบจะได้ทำแต่ก็ถ้ามันเป็นโชว์สุดท้ายจริงๆก็ดีใจที่ได้ร้องกับแมทเพราะว่ารู้สึกว่าแมทก็เป็นคนที่เก่งมากๆครับแล้วก็ขอบคุณแมทมากที่ใส่เต็มร้อยแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณภูนะครับเชิญครับ ผมก็อยากจะขอบคุณพี่ภูเหมือนกันครับคือตั้งแต่เราได้รู้ว่าเราต้องไปด้วยกันผมก็เครียดมาตลอดแต่ว่าในวันนี้มันรู้สึกแบบปลดปล่อยครับมันดีใจมากๆครับที่ได้มาแข่งกับพี่แล้วก็อยากขอบคุณมากครับที่เป็นพี่ที่ดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่เป็นคู่แข่งครับรู้สึกว่าเหมือนเรามาทำโชว์ด้วยกันจริงๆครับผม พี่บุ้งครับผมอยากจะขอบคุณมากๆนะครับว่าในวันแรกของมิชชั่นเนี้ยครับพี่บุ้งได้บอกสิ่งที่ผมกลัวที่สุดครับก็คือการที่ผมกลัวจะเป็นเมนโวคอลละครับแบบที่ผมกักตัวเองไว้แค่ลีดแล้วไม่เคยกล้าในมิชชั่นนี้ผมก็เลยอยากจะพิสูจตัวเองอยากจะทำสิ่งยากๆอยากจะทำสิ่งที่ไม่ถนัดแล้วสิ่งเสี่ยงเพื่ออยากให้พี่รู้ครับว่าวันนี้ผมกล้าที่จะเป็นเมนโวคอลละครับแล้ววันนี้ผมแบบทำในสิ่งที่ไม่เคยรู้ว่าทำมาได้ก่อนนะครับสิ่งที่ไม่เคยกล้าหรือสิ่งที่ไม่ถนัดครับผมใส่มาหมดเลยครับในมิชชั่นนี้แล้วก็อยากขอบคุณมากๆจริงครับอยากขอบคุณครับ พี่เชื่อว่าคนดูทางบ้านก็น่าจะรู้สึกไม่ต่างกับทั้งสองคนนะครับแต่เดี๋ยวมีคอนเฟิร์มเพิ่มให้ครับทีมเกสครับมีคนคนหนึ่งร้องเพลงนี้บ่อยมากเหมือนกันนะครับบิลกินเชิญครับครับก็ชื่นชมทั้งสองคนก่อนนะแบบถึงความตั้งใจนะครับผมเก่งมากทั้งคู่เลยนะครับจริงๆแมดด็อกเป็นคนที่มีเสียงที่แข็งแรงนะแล้วก็ค่อนข้างแม่นพิชนะหมายถึงว่าเราจะเห็นจากตอนที่แมดด็อกแอดลิปอะไรเงี้ยการแบ่งโน้ตอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างชัดถือว่าดีเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีเรื่องของการคุมเสียงบ้างบางครั้งที่เวลาเราเล่นดอกที่มันยากๆมันอาจจะทำให้เราเห็นแผลที่มันเกิดมาบ้างก็ถ้าจะให้แนะนำแมดด็อกอยากให้แมดด็อกลองดูเรื่องไดนามิกของทั้งเพลงอะไรเงี้ยการที่เราจะเลือกใช้ช่องเสียงเพื่อที่จะสื่อสารอารมณ์ของช่วงไหนของเพลงที่มันเล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าทำให้มันสมูทมากขึ้นก็จะดีได้อีกครับผมส่วนภูเป็นคนที่ดูแล้วน่ารักคือฟังภูร้องเพลงจะรู้สึกว่าภูมีเสียงหลบที่น่าสนใจอะไรเงี้ยเสียงหลบภูน่าฟังแล้วรู้สึกว่าภูดีไซน์มาแล้วพอดีกับคนฟังอะไรเงี้ยพอฟังจะรู้สึกว่าเสียงหลบมันไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกจับยัดเข้ามาอะไรเงี้ยฟังสบายนะครับก็อาจจะมีเรื่องพิชหรือว่า
การแบ่งโน้ตแอดลิบบ้างที่คิดว่ายังพัฒนาขึ้นได้อีกนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับผม Nice มีอะไรจะเสริมไหมครับ จริงๆเรียกได้ว่าเป็นโชว์ที่แบบทัชมากแล้วก็ตราตรึงมาก ทุกคนทั้งสองคนร้องดีมากทำให้ผมรู้สึกด้วยจริงๆอะไรเงี้ยภูเป็นคนที่เสียงมีเสน่ห์เสียงยิ่งแบบหลบแหบแบบผมชอบมันติดเซ็กซี่มันติดแบบอย่างเงี้ยดีอะไรเงี้ยผมชอบส่วนแบบแมดด็อกเป็นคนที่มีพลังมากแล้วก็การเล่นแอดลิบเก่งมากทั้งคู่ครับขอบคุณครับขอบคุณ Nice มากนะครับต่อไปทีมดีเรคเตอร์ดีกว่าฮะเมื่อกี้ผมแอบดูระหว่างโชว์มีคนเสียน้ำตาด้วยนะครับเชิญครับ จริงๆน้องทั้งสองคนนะคะมีพัฒนาการที่ดีทั้งคู่เลยนะคะก็ไม่อยากเลือกใครเลย ท่านต่อไปเชิญครับ คือทุกคนตรงที่นี้เครียดหมดทุกคนไม่รู้จะตัดสินใจยังไงมันยากมากเลยภูเสียงเพราะมากซึ่งการที่เป็นคนเสียงเพราะมันเป็นสิ่งที่ใครเรียนแบบไม่ได้อะเพราะมันเป็นเสียงของเราเนาะส่วนแมดด็อกเลือกทำในสิ่งที่ยากซึ่งนั่นคือสิ่งที่ดีของการเป็นศิลปินการจะสร้างมาสเตอร์พีซมันไม่ใช่การทำของง่ายๆเหมือนคนอื่นทำแล้วมันจะทำออกมาแล้วเป็นมาสเตอร์พีซได้แมดด็อกเลือกสิ่งที่ยากแล้ววันนี้ก็ทำออกมาได้ดีก็เครียดกันไปตามๆกันนะของแมดด็อกจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนแบบภายนอกหรือว่าเสียงที่ได้ยินอ่ะมันดูหวือหวากล้าที่จะเสี่ยงลูกที่มันยากอ่ะตรงนั้นเรานับถือมากส่วนของภูเนี่ยภูเหมือนจะร้องดูเรียบๆแต่ว่าเป็นเสียงเรียบๆที่ดูมีอะไรข้างในเยอะมากคือมันเหมือนความเงียบที่แบบแต่ทำให้เรารู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกเศร้าไปด้วยได้เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันตัดสินยากว่าเราจะไปทางไหนดีนะแต่ก็มีเกณฑ์ในใจอยู่คนที่ไม่ได้ก็สู้ต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณพี่โฟมากนะครับเอาละครับขอบคุณทั้ง7คนทั้งจากทีมเกสและทีมดีเรคเตอร์นะครับและตอนนี้ผมว่าถึงเวลาแล้วครับและนี่คือผลโหวตของพี่ๆทั้ง7คนครับเชิญครับและผู้ชนะคือภูทัชชัยครับจากคะแนนที่ออกมา6-1เราน่าจะคุยอะไรกันเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งเชิญพี่ปุงครับไม่ก็พี่จะบอกแมทว่าแมทเก่งมากแล้วก็ขอบคุณแมทเหมือนกันที่พยายามหลุดกอดจากเซฟโซนตัวเองแล้วก็ไม่หยุดพยายามในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเราอยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่แมทสู้ต่อไปแล้วเราเชื่อจากใจของเราจริงๆว่าแมทสู้มาตั้งแต่มิชชั่น2แล้วเราเห็นความพยายามนั้นอยู่เสมอพี่แมทเราเห็นมาอยู่ตลอดขอบคุณที่ทำโชว์สนุกๆให้พี่รู้สึกว่าคู่นี้สูสีมากๆเมื่อกี้ตัดสินใจยากมากครับเมื่อกี้ตัดสินใจยากจริงๆขอบคุณครับขอบคุณพี่ปรุงมากนะครับแต่ตอนนี้แมดด็อกต้องไปรอในเรสโซนก่อนนะครับขอบคุณนะครับเอาละครับมาถึงผู้ชนะของเราในแบทเทิลนี้กันบ้างนะครับภูทัชชัยครับมีความรู้สึกอะไรที่อยากจะพูดที่ตัวเองได้เป็นผู้ชนะไหมครับเอาจริงๆผมก็ไม่อยากมายืนตรงนี้คนเดียวเลยครับแต่เมื่อกี้ก็ขอบคุณแมดด็อกไปแล้วก็อยากจะขอบคุณอีกรอบความพยายามของแมดผมก็จะรับต่อไว้แล้วก็สัญญาว่าจะท
ทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับเมื่อกี้เป็นโชว์ร้องเพลงที่สนุกที่สุดตั้งแต่ผมร้องเพลงมาผมไม่เคยรู้สึกว่าการร้องเพลงมันมีอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณแมนมากที่ช่วยผลักผมไปข้างหน้าผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นเมนโวคอลแบบที่เราฝันไว้ทั้งคู่รู้สึกเสียดายครับ เสียดาย แต่ก็ดีใจที่ตัวเองทำได้มาขนาดนั้นครับ ผมไม่ได้เสียใจขนาดนั้นที่พี่ภูชนะ แต่ว่าแค่เสียดายว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีขนาดกว่านี้ครับมันวันนี้แพ้ชนะมันจริงๆมันก็สำคัญสำหรับผมนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เลือกว่าใครจะได้ไปต่อในรายการนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าในวันนี้ผมไม่ได้แบบมาแบทเทิลกับพี่ภูครับแต่แบบมาแบทเทิลกับตัวเองจริงๆทุกอย่างที่ผมทำแบบมันเพื่ออยากพิสูจอะไรให้ตัวเองอยากข้ามกับสิ่งที่ผมเคยทำหรือที่ผมเคยแบบว่าอยู่แค่ในแบบเซฟโซนนะครับในครั้งนี้ผมได้ออกมาแล้วมันก็ดีใจที่รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาตัวเองนะครับโคตรเศร้า ไม่ชอบรู้สึกแบบนี้เลย โคตรอิโมชั่น พี่ไม่ได้ร้องไห้กับซีนตัวเองเลยดังร้องของอะไรเงี้ย พี่ว่ามันอีโรติกไปอ่ะ โชว์เนี้ย ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ หนูขอไม่ยอมรับความจริงอ่ะ